จี๊ยบใบปิวก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้าใบปิวก๋วยเตี๋ยวด้วยจ้าแต่บอกไว้ก่อนเอาเส้นเส้นหมี่เย็นตาโฟไม่ใส่ถั่วก่อนเบื้องต้นเส้นหมี่เย็นตาโฟไม่ถั่วค่ะได้ค่ะป้าขอบคุณจ้าคนจำไม่ได้เก็บวัดอะไรฟิวจะไปดูรูปมันได้อาเจี๊ยบใส่หมดจ้ะมันไม่ได้การกินจุ้งฟุกมีสายงาน